สวัสดีครับผมนายยูทอนวันนี้เราจะมาช่วงหาแมวเห็นมันหรือยังไม่เห็นเลยนี่ครับไม่เห็นเลยนี่โอ้โหชัดเลยไม่เห็นอาวุธก็ใส่คอยได้แหละครับเกิดครับมีเสียงรบกวนกรุณาอะไรไม่รู้นะครับไม่เจอก็ยังไม่จบแค่นี้นะครับเราจะมาดูชุมนุมเล่นเกมชุมนุมเล่นเกมติดเกมนะครับกูติด YouTube นะกูไม่ได้ติดเกมเดี๋ยวกดแป๊บนึงครับเขาบอกว่าไก่ออกไข่วันละฟองวันละฟองเกมพอดีอะไรอ่ะนี่ครับชุมนุมเล่นเกมนี่ครับชุมนุมเล่นเกมนี่นะครับบ้านผมรกมากก็จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และติดตามในช่องยูเทิร์นวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมติดตามช่องจ็อกเกอร์ทีด้วยนะอย่าลืมติดตาม DF ด้วยนะครับช่องในคอมกูจ็อกเกอร์ทีเลยหายเนี่ยก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับกูพูดจะ2 รอบแล้วบ่ห่วยอย่ายุ่ง